จ้าวันดีจ้าวันนี้ป้าเชงมาอีกแล้วอยู่ในช่องอะไรก็ไม่รู้ใครก็มาทำให้ก็ออกไปกันแหละแต่วันนี้จะมาพูดเรื่องผักเป็ดขาวผักเป็ดขาวนี่ก็คือก้านมันสีขาวไม่ขาวอะเขียวแล้วมีผักเป็ดแดงก้านมันจะสีแดงนี่สีแดงนี่เขาเรียกผักเป็ดแดงเนี่ยโบราณเนี่ยป้าเชงเรียกต้มหูเนี่ยมาใส่ต้มหูก่อนนี้แม่เขากลัวลูกสาวไม่สวยเขาเจาะหูให้แล้วก็ใส่ต้มหูเจ็บป้าเชงก็ถอดออกเลยถอดออกต้มหูแล้วก็ไปเจอเนี่ยดอกต้มหูป้าเชงก็มาเสียบอย่างเงี้ยวันนั้นอายุสัก6-7 ขวบมั้งไปถอนหญ้าเนี่ยเอามาให้หมูกินเขาเรียกผักเป็ดชื่อผักเป็ดแต่หมูกินเอามาสับใส่ลำแล้วก็ให้หมูกินแล้วหมูมันก็อ้วนสวยมันก็ต้องดีกว่าคนหมูกินได้คนมันก็ต้องน่าจะกินได้แต่เพิ่งจะรู้เดี๋ยวนี้ว่าตำราไทยเขามีเขาเรียกว่าผักเป็ดขาวแต่ป้าเชงเรียกดอกต้มหูเพราะนั้นนะเวลาตำราเวลาเขาออกข้อสอบผักเป็ดขาวรสชาติเป็นไงขื่นเอียนสรรพคุณดับพิษโลหิตทำให้เลือดเย็นฟอกเลือดบำรุงเลือดแก้ประจำเดือนไม่โสภาไม่อร่อยมันเลือดเป็นริ่มๆสำหรับผู้หญิงหรือเด็กรุ่นที่กินอะไรต่ออะไรเยอะแยะไปแล้วทำให้เลือดเสียแล้วก็ปวดหลังโน่นนี่คือประจำเดือนมันปวดมากๆเพราะฉะนั้นกินต้นอย่างนี้ต้มน้ำกินหายตำราเอาว่าตามตำราก่อนเขาว่ามีรสขื่นเอียนฟอกระดูมพิการเป็นลิ่มก้อนดำเหม็นผู้หญิงรู้ทุกคนมันเป็นริ่มๆออกมาเนี่ยอย่างกระตัวปิ่งมันเป็นก้อนๆแต่ป้ามเลยออกมาแล้วพูดได้สมัยเก่าแล้วก็ลองวันนี้มากินต้มสดกินสดรสจะเป็นไงคอยดูกันแต่จะพูดตามป้าเชงไม่ได้นะต้องพูดตามตำราเดี๋ยวตำราเขาว่าไงเนี่ยต้มสดกินสดเนี่ยยังร้อนอยู่เลยเนี่ยยังร้อนอยู่เลยเป็นนั่นนะเดี๋ยวจะดูที่ว่ารสชาติเป็นยังไงยังอุ่นๆพอได้รสอร่อยมันมีออกนิดนึงคล้ายถั่วเขียวถั่วเขียวที่เอามาชงน้ำกินแก้ร้อนในถ้าใส่เกลือนิดนั่นน่าจะดีถั่วเขียวเนี่ยรสชาตินี้เลยเพราะนั้นในตำราเขาบอกรสขื่นเอียนไม่ใช่นี่คือเรื่องจริงประสบการณ์รสเหมือนถั่วเขียวกินแก้ร้อนในถั่วเขียวถั่วเขียวที่เป็นถั่วเขียวเป็นแบบต้มสุกๆหน่อยพอเดือดปั๊บเดียวก็เอาน้ำมันมาใส่เกลือกินกลิ่นเดียวกันเลยไม่ขืนไม่เอียนแต่เหมือนถั่วเขียวต้มกินเพื่อลวกกินแล้วก็อบไว้ใส่น้ำร้อนแล้วก็กลิ่นนี้เลยแล้วกินแก้ร้อนในแต่เวลาจะสอบนั้นนักเรียนให้รับรู้ไว้ว่าตามตำราของแพทย์แผนไทยผักเป็ดเขาเรียกผักเป็ดมันจะมี2 อย่างก้านสีเขียวเขาเรียกผักเป็ดขาวถ้าก้านสีแดงเขาเรียกผักเป็ดแดง คนจีนเขาเรียกอ่างเช่าแปลว่าผักแดงแต่ป้าเชงเรียกดอกต้มหูมีเยอะแยะข้างถนนแต่ระวังเขาไปฉีดเคมีฆ่าหญ้าแล้วกันตามเทศบาลเทศบาลอย่าเคมีฉีดหญ้ายาทั้งนั้นข้างถนนตัดเอาแล้วอันเนี้ยนะพวกที่มีรอบเดือนไม่ปกติรับประทานฟอกเลือดได้อย่างดีลองดูทดลองไม่เสียตังค์แต่ตามตำราใครเรียนสมุนไพรไทยต้องเรียกผักเป็ดขาวสรรพคุณยังไง
ลดคืนเอียนต้องตอบแบบนี้นะตอบแบบรถตัวเขียวไม่ได้นะลดคืนเอียนสรรพคุณดับพิษโลหิตที่มันเหม็นเน่าแล้วก็เหมือนกับเขาเรียกว่าเราดูพิการอะภาษาหมอภาษาใหม่ฟอกเลือดบำรุงเลือดแก้ประจำเดือนเน่าเหม็นสั้นๆง่ายๆสรรพคุณแก้ประจำเดือนเน่าเหม็นลดไงคืนเอียนได้เต็มคะแนนอย่าไปตอบอย่างอื่นนี่ฟังย้ำบ่อยๆจำไว้แล้วจะสอบได้แล้วเมื่อนั้นไปหาประสบการณ์เอาไม่ใช่เรียนแต่ตำราและประสบการณ์ไม่ใช่แต่ประสบการณ์ใช่เป็นอย่างนี้แต่ตำราบอกอย่างนี้เวลาตอบแบบตำราแต่เวลามารักษาตามประสบการณ์จะบอกให้นักเรียนแพทย์แผนไทยทั้งหลายโปรดรับทราบไปเชียงมาบอกว่าละหน่อยนะก็พลิกตำราไปดูเองแล้วกันถ้าตอบต้องตอบตามตำราเน้นง่ายนิดเดียวผักเป็ดขาวอ่างเช่าลดคืนเอียนลดนักคืนเอียนนะสรรพคุณแก้บำรุงเลือดแก้ประจำเดือนเน่าเหม็นตอบสั้นๆได้คะแนนอย่าตอบอย่างอื่นแต่อย่างอื่นสรรพคุณต้องเรียนไปด้วยเรียนด้วยแล้วหาประสบการณ์ด้วยวันนี้นักเรียนที่จังหวัดชัยนาทเหรอจังหวัดอะไรนะไปเรียนจังหวัดอะไรกาญจนบุรีอาจารย์เฮงหมอเฮงอาจารย์เฮงเป็นพระสอนสมุนไพรมีความรู้มากใครอยากเรียนก็ติดต่อไปโทรศัพท์ไปหาเรียนเอาไปหาเองเขาถามว่าหาซื้อได้ที่ไหนผักเป็ดอยู่กลางถนนเยอะแยะไปข้างถนนน่ะดอกต้มหูขาวๆนี่อย่างเงี้ยดูนี่ต้มหูนี่ต้มหูไปแชงเอามาใส่ต้มหูเนี่ยสองข้างเลยเนี่ยตอนนั้นน่ะใส่ต้มหูเนี่ยไม่เจ็บมันนิ่มถ้าไปใส่ต้มหูจริงมันเจ็บแล้วมันหนักไปเชงไม่ใส่ต้มหูเบื้องตังด้วยเนี่ยอยากสวยเนี่ยใส่ดอกเงี้ยสวยไหมดูสวยไหมสวยยังไงมีถามแล้วกันเหรอก็ดีนะเนี่ยให้รู้ไว้ด้วยว่าเนี่ยคือผักเป็ดเวลาตอบตามตำราอย่าตอบนอกตำราแต่สรรพคุณมาดูตามตำรามาวิจัยข้างนอกแล้วรักษาใครหายเนี่ยเขาเรียกว่างานวิจัยกันทั่วประเทศไทยบ้านเมืองกำลังเดือดร้อนหัดมากินหญ้ากินผักตามข้างรั้วข้างถนนเยอะแยะยาทางนั้นเตี่ยบอกเสียมล้อเช่าลงจงหอเองยาเมืองไทยใช้ได้ทุกอย่างไม่ต้องไปกินยาที่ไหนมิหน้าควายมันถึงกินหญ้าอย่าไปว่าควายมันกินหญ้านะฉลาดกว่าคนนะคนไม่กินดันไปกินยาเม็ดแก่นี่แก่นั่นแก่นี้กินไปป่วยไปเพิ่มโรคไปแต่กินนี่กินไปหายไปแข็งแรงดีต่างหากเราถามว่าทานยังไงต้องต้มหรือเปล่าต้มเปล่าๆจะล้างให้สะอาดเลยนะล้างให้สะอาดล้างขี้ฝุ่นออกแล้วก็มาต้มน้ำต้มเปิดไฟแรงๆเลยต้มปั๊บปิดฝาไฟลีสักพักหนึ่งยาต้มทั้งครั้งแรกเนี่ยให้มันเดือดพอเดือดปั๊บลีไฟเลยแล้วปิดฝาลีไฟแล้วค่อยๆให้เดือดให้ตัวยามันออกต้มยาทุกชนิดนะต้องให้ไฟอ่อนค่อยๆรุมค่อยๆตุ๋นให้ไอ้เนื้อในข้างในตัวยาออกนี่เป็นเชิงสอนจากประสบการณ์นะไม่ได้สอนจากตามตำราแต่ตามตำราเราบอกเอามาดูทีไอ้ผักตรงนี้เขาว่ายังไงเนี่ยยังไม่ได้ไปหาไอ้ยาขนแลที่กระต่ายกินอ่ะเขาว่าโหกินฉุนกึกแล้วไม่รู้เป็นยาแก้อะไรให้เขาไปดูสรรพคุณนี่เพราะป้าไม่รู้อ่ะป้ารู้แต่ว่ากระต่ายมันกินแล้วมันสวยอ่ะคนกินอาจจะสวยก็ได้ลองดูแล้วก็รู้สึกว่าโรงงานอุตสาหกรรมอ่ะพวกที่ทำสเปรย์ไดร์อ่ะก็มีหมอหรือแผนไทยหรือใครก็ไม่รู้ล่ะมาเล่าให้ป้าฟังเขาเอาไปทำเป็นแคปซูลแต่ไม่รู้แก้อะไร
ใครรู้ให้ไปหาเองยากขนคงรู้ไอ้ที่กระต่ายกินน่ะไม่ยากหรอกแต่วันนี้อย่าลืมฟอกเลือดได้อย่างดีตามตำราเขาว่านะไปเชงไม่รู้หรอกไปเชงรู้แต่ว่ากินแล้วเนี่ยน่าจะแก้ร้อนในเพราะกลิ่นมันเหมือนถั่วเขียวแก้ร้อนในนี่ตามตำรานะนี่ของจริงกลิ่นเหมือนถั่วเขียวไม่คืนไม่ขมดับพิษไม่คืนไม่เย็นดับพิษโลหิตสำคัญที่สุดคนเราจะอยู่ดีมีสุขก็อยู่ที่โลหิตถ้าโลหิตไม่ดีอะไรมันก็ไม่ดีทั้งนั้นแหละแต่ถ้าโลหิตดีสบายวันนี้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวจะต่ออีกช็อตนึงเป็นเรื่องอะไรเขาว่ากันเป็นเรื่องไปนะจ๊ะวันนี้เกี่ยวกับผักเป็ดขาวหมูสับให้หมูกินวันนี้ค่ะ